Hello. In today's lesson, we will learn Thai expressions for talking about occupations. Let's practice how to say your own job in Thai and how to ask someone, "What do you do?" What do you do? คุณทำงานอะไรคะ คุณทำงานอะไรคะ I'm retired. ผมเกษียณแล้วครับ ผมเกษียณแล้วครับ Alright, here's a quick tip. Today's topic is occupations. Let's learn how to say various jobs in Thai. I'm an office worker. ผมเป็นพนักงานบริษัทครับ ผมเป็นพนักงานบริษัทครับ I'm retired. ผมเกษียณแล้วครับ ผมเกษียณแล้วครับ I'm a teacher. ฉันเป็นครูค่ะ ฉันเป็นครูค่ะ I'm a doctor. ผมเป็นหมอครับ ผมเป็นหมอครับ I'm a nurse. ฉันเป็นพยาบาลค่ะ ฉันเป็นพยาบาลค่ะ I'm a police officer. ผมเป็นตำรวจครับ ผมเป็นตำรวจครับ I'm a housewife. ฉันเป็นแม่บ้านค่ะ ฉันเป็นแม่บ้านค่ะ I'm an engineer. ผมเป็นวิศวกรครับ ผมเป็นวิศวกรครับ I'm a government employee. ฉันเป็นข้าราชการค่ะ ฉันเป็นข้าราชการค่ะ I'm in the military. ผมเป็นทหารครับ ผมเป็นทหารครับ I'm a sales clerk. ฉันเป็นพนักงานขายค่ะ ฉันเป็นพนักงานขายค่ะ I'm a cook. ผมเป็นพ่อครัวครับ ผมเป็นพ่อครัวครับ I'm a barber. ฉันเป็นช่างตัดผมค่ะ ฉันเป็นช่างตัดผมค่ะ I'm a lawyer. ผมเป็นทนายความครับ ผมเป็นทนายความครับ
I'm an office clerk. ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ I'm a security guard. ผมเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับ I'm a driver. ฉันเป็นคนขับรถค่ะ ฉันเป็นคนขับรถค่ะ Great job! In today's lesson, we learned how to say various occupations in Thai. Try saying your own job in Thai. See you again in the next lesson.